สวัสดีค่ะคลิปนี้ป้าปิ๋วชวนทำมังกรจีนไว้ให้เด็กๆเชิดเล่นในวันตรุษจีนค่ะตัวนี้ไม่เหมือนตัวที่แล้วนะปีที่แล้วป้าปิ๋วทำคล้ายๆกันแต่ขยับปากไม่ได้ค่ะมาดูเลยค่ะใช้กล่องแบนทำเป็นปากนะคะแล้วก็ใช้เชือกโยงไว้ค่ะเสียบไม้แล้วยึดด้วยกาวเลยค่ะกระดาษกล่องป้าปิ๋วติดเทปสีไว้นะคะเดี๋ยวมาปะเป็นส่วนต่างๆค่ะดูตามภาพเลยนะคะครีบหัวนี้ใช้ถุงชาสีทองนะคะเดี๋ยวตอนหลังเราจะเอามาทำเป็นลำตัวด้วยค่ะหนวดกับเขาใช้ลวดกำมะหยี่บิดให้เป็นรูปทรงตามภาพเลยค่ะส่วนหัวเสร็จแล้วพอได้เนาะทำลำตัวเลยค่ะใครไม่มีถุงชาแบบนี้ก็ลองใช้แกนทิชชู่ตัดเป็นท่อนๆดูก็ได้นะคะโฟมตะข่ายห่อผลไม้ค่ะให้ดูคล้ายๆเกล็ดของมังกรนะคะแล้วก็จะช่วยเรื่องการเคลื่อนไหวให้เขายืดหยุ่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้สะดวกค่ะติดลำตัวทั้งสองด้านเลยนะคะติดแถบบนกับแถบล่างค่ะป้าปิ๋วใช้กาวสองหน้าค่ะทีนี้ประกอบหางกับหัวก็ใช้เทปกาวสองหน้าเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วติดไม้ไว้ที่หางไว้เชิดนะคะแล้วตรงปากค่ะใช้ห่วงไว้ช่วยดึงค่ะดูสิน้องจะเล่นไหมดูสีหน้าแมวก่อนเถอะว่ามันอยากเล่นด้วยไหมไม่เคยอยากเล่นกับเราเลยก็เป็นผลกรรมของการแกล้งแมวนะคะเชือกขาดค่ะต้องร้อยใหม่ค่ะเป็นบทเรียนที่อยากนำมาเล่านะคะของเล่นเด็กต้องติดยึดให้แน่นหนาค่ะเด็กๆจะได้ทนมือทนไม้เด็กๆนะคะไหนๆแล้วก็ทำเคราเพิ่มเลยค่ะใช้ถุงพลาสติกสีแดงค่ะตามภาพค่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่คลิกเข้ามาดูนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ